สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเอกเจ็ตกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับ BHP D3S Controller D3 รุ่นอัปเกรดครับจะเป็นยังไงติดตามชมกันได้เลยครับผมอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับห่างหายจากการรีวิวจอย BHP มาก็นานแล้วนะครับผมน่าจะประมาณปีหนึ่งแล้วนะที่เราไม่ได้มานั่งจับจอย BHP โมเดลของรุ่น 2025 นี้นะครับผมเขาก็จะเป็นรุ่นย่อยออกมาจากตัว BHP D3 นะครับชื่อก็คือ BHP D3S นะครับเป็นจอยที่อัปเกรดมาอีกระดับหนึ่งนะครับจากจอยตัว BHP D3 นะครับผมหลังจากที่ว่าตัวจอย BHP เนี่ยนะครับเขาก็พัฒนามาหลายรุ่นแล้วนะครับผมจนล่าสุดนะครับถึง BHP ว่าจะเป็น 11 มั้งนะครับยังไม่มี 12 หรือ 13 นะครับผมไปดูมานะครับเขาก็จะมีเป็นซีรีส์ N นะครับกับซีรีส์อัปเกรดพวก D8 นิดๆหน่อยๆนะครับดังนั้นตัวนี้ก็คือเป็นโมเดลที่ออกมาในปีนี้ชัดเจนมากนะครับผมคงจะยังไปคิดกันอยู่แน่เลยว่าตัว BHP ตัวใหม่จะเป็นยังไงก่อนจะแกะกล่องนะครับเราก็ต้องขอบคุณนะครับ Wilcon TH Store นะครับที่ส่งตัวจอย BHP D3S มาให้เราได้รีวิวกันนะครับถ้าใครอยากจะสั่งซื้อจอย BHP D3S นะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อที่ description ได้เลยนะครับผมเอาล่ะนะฮะเดี๋ยวเรามาดูหน้ากล่องนะครับหน้ากล่องของ BHP D3S เนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะไม่มีโลโก้ของ BHP นะครับผมซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นเรื่องของการ OEM ไหมนะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่มีโลโก้เหมือนกับรุ่นตัว D11 หรือ D9 D10 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะตัวนี้ก็จะเขียนว่า D3S Game Stretching Controller นะครับก็จะมีรูปขึ้นมาว่าเป็น Nintendo Switch นะครับ Android iOS นะครับแล้วก็ Windows นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะมีรูป D3S นะครับผมจอตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับยัง Stretch ได้ตั้งแต่128มิลลิเมตรถึง182มิลลิเมตรนะครับดังนั้นมือถือเนี่ยน่าจะได้ประมาณ7นิ้วนะฮะอาจจะไม่ได้พวกแท็บเล็ตอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้ไปสุดที่ตัว Nintendo Switch นะครับดูข้างๆกล่องนะครับเป็นฟังก์ชันเพิ่มเติมจากที่เขาอัปเกรดขึ้นมาตัวนี้จะใช้เป็น Hall Effect Joystick นะครับแน่นอนครับตัว D3 ตัวเดิมเป็นจอยอนาล็อกธรรมดาแถมก้านอนาล็อกเนี่ยยังเป็นพลาสติกที่แบบเกรดไม่ค่อยดีต่างหากนะครับแต่ตัวนี้อัปเกรดมาแล้วนะครับเป็น Hall Effect เรียบร้อยแล้วก็จะใช้เป็นQuick Trigger Button นะครับผม Quick Trigger Button เนี่ยจะเป็นทริกเกอร์จังหวะเดียวนะครับดังนั้นใครจะเอาไปเล่นเกมพวกรถแข่งนะครับอาจจะเร่งไม่ได้แบบตามความหน่วงจอยนะมันไม่มีสปริงนะครับมันเป็นจอยกดลงไปทีเดียวเลยแล้วก็สุดเลยตัวนี้ก็จะเป็น Glitcher Function Key นะครับก็จะเป็นเดิมอยู่นะครับก็จะเป็นปุ่มใสแต่ว่าตัวขนาดปุ่มก็จะมีความใหญ่ขึ้นมานะครับสังเกตรูปตรงนี้นะครับก็จะมีปุ่ม T เข้ามาแล้วนะครับแสดงว่าตัว D3S เนี่ยจะมีปุ่ม Turbo เข้ามาให้นะครับแล้วก็จะเป็น Cross Directional Key นะครับผม D-pad จะเปลี่ยนจากธรรมดานะครับเป็นตัว Cross นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาเทียบกันกับตัว D3 ธรรมดาละกันนะครับโอเคนะฮะถ้าดูจากหน้ากล่องเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาตัดฟังก์ชันอะไรบางอย่างไปนะครับเดี๋ยวเราติดตามกันเลยดีกว่าว่าเขาตัดฟังก์ชันอะไรออกไปนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดีกว่าว่าข้างในตัว BHP D3S เขาให้อะไรมาบ้างนะครับตัว BHP D3S นะครับผมตัวนี้จะไม่มีปุ่มครอบอนาล็อกมาให้นะครับเปิดมานะครับไม่ต้องตกใจนะครับมันเป็น Hall Effect ไงนะครับดังนั้นคงไม่ดิฟหรอกเนาะถ้ามีการดิฟอะไรก็ส่งเคลมนะครับเพราะมีคู่มือนะครับคู่มือการเชื่อมต่อต่างๆจะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับผมแล้วตัวนี้ก็จะเป็นสาย USB Type C นะครับผมก็เอาไว้ชาร์จตัวจอยหรือว่าเอาไว้เสียบสายเล่นกับตัวสายได้นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับที่ให้มาในกล่องนะครับเดี๋ยวเรามาเทียบกับตัวจอย BHP D3 ตัวเก่านะครับกับ BHP D3S นะครับผมอันนี้ก็คือสีดำเหมือนกันสังเกตอันแรกนะครับก็คือตัวสีดำเนี่ยนะครับเขาจะไม่มีการไล่สีเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับสีดำแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นตัวสีแดงกับดำนะครับอนาล็อกของเขาเนี่ยตัวก้านอนาล็อกแบบพลาสติกเหมือนเดิมนะครับแต่ข้างในเป็น Hall Effect นะครับซึ่งดูสมูทกว่าเดิมนะครับในการหมุนนะนี่นะครับผมแล้วก็ตัว D-pad นะครับอย่างที่บอกมันเป็น Cross Directional Key นะครับตัวนี้นะครับตัว D3 ตัวเดิมจะเป็นปุ่มแยกนะครับซึ่งจะเป็นปุ่มเล็กๆอยู่ตรงข้างล่างนะครับผมกดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับในข้อเสียมันก็มีข้อดีอยู่ก็คือมันสามารถที่จะมีไฟออกมาจากในปุ่มนี้ได้นะครับตรงนี้ก็จะตัดในเรื่องของไฟออกไปแล้วนะครับในส่วนของปุ่ม ABXY นะครับผมจะอยู่ในรูปแบบของ Xbox นะครับผมซึ่งไม่ใช่ Nintendo นะฮะก็จะเป็นตัว Y อยู่ด้านบนนะครับ X อยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นปุ่มที่ใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับผมกดง่ายกว่าเดิมนะครับกดตัวเดิมเนี่ยจะรู้สึกว่ามันมียางดันออกมานะครับแต่ตัวเนี้ยคือกดง่ายนะครับกดแบบ
feeling ดีกว่านะครับในส่วนของปุ่ม LBRB นะครับผมตัวนี้กดดีกว่านะครับปุ่มยางของตัว D3 ธรรมดาเนี่ยมันคืออย่างที่บอกครับมันเป็นรุ่นแรกเนาะมันเด้งกลับค่อนข้างเยอะมันสู้มือค่อนข้างเยอะนะครับปุ่มนี้กดฟีลดีกว่าสบายกว่านะครับปุ่มทริกเกอร์นะครับผมยังเป็นปุ่มเดิมอยู่นะครับผมfeeling กดคล้ายๆเดิมแต่ตัวนี้อย่างที่บอกครับกดได้ค่อนข้างฟินกว่าเดิมนะครับผมปุ่มมาโครด้านหลังนะครับยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับผมนี่มีอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ก็เป็นปุ่มที่อัปเกรดขึ้นมาแล้วนะครับผมคุณภาพพลาสติกนะครับตัว BSP D3S นะครับผมมีคุณภาพพลาสติกและงานประกอบที่ดีกว่านะครับแต่ถามว่าสู้พวก D8 D9 D10 D11 ได้ไหมยังนะครับยังสู้ไม่ได้ยังเป็นในเกรดของ D3 อยู่นะครับงานประกอบเนี่ยถ้าคุณผู้ชมจะสังเกตงานรอยต่อเนี่ยมันยังเห็นรอยต่อเหมือนกับตัว D3 เดิมเลยแต่พลาสติกดีขึ้นนะครับแข็งขึ้นนะครับผมประมาณนี้นะครับสิ่งที่แตกต่างกันอีกนะครับก็คือตัวปุ่มเทอร์โบนะครับตัวนี้ก็ให้มาแล้วนะครับสามารถเซตเทอร์โบได้นะครับผมตัวปุ่มของการเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับปุ่ม Select ก็อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งในตัวของ D3 เดิมเนี่ยมันจะเป็นปุ่มไฟสถานะนะครับไฟสถานะตัวนี้จะเลื่อนลงมาเป็นอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับไฟเดี่ยว LED เดี่ยวนะครับผมในเรื่องของพอร์ตชาร์จยังอยู่เหมือนเดิมนะครับปุ่ม Reset ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมการเลือกฟังก์ชันถ้าเป็นตัว D3 เดิมนะการเลือกฟังก์ชันของเขาจะต้องเป็นการกดเปิดแล้วก็ไปกดปุ่มนะครับซึ่งมันจะมีคีย์บอกอยู่ในคู่มือนะครับแต่ตัวนี้ง่ายกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเขามีปุ่มฟังก์ชันอยู่ด้านข้างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดอะไรเขาก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะโหมด X Input หรือ Xbox Controller นั่นเองนะครับ MFI หรือ Made for iPhone นะครับก็จะสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับแล้วก็New Switch ก็ปรับมาเป็นตรงกลางได้นะครับนี่นะครับเป็น5โหมดนั่นเองนะครับโหมด HID ก็อยู่ตรงนี้ V3 ก็อยู่ตรงนี้นะครับ HID กับ V3 นะครับ HID เอาไว้กับตัว Mantis นะครับส่วน V3 เอาไว้จะกับ Shooting Path V3 นะครับทั้ง Mantis ทั้ง V3 ผมได้สอนไว้ในเพจแล้วนะครับวันนี้อาจจะไม่ได้เชื่อมต่อให้ดูนะครับผมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับโหมดที่หายไปนั่นก็คือ Wireless Controller นั่นเองนะครับ Wireless Controller นะครับก็คือการใช้กับตัว PlayStation หรือการ Remote Play นะครับถ้าไม่มี Wireless Controller นะครับก็จะใช้กับแอปพลิเคชัน Remote Play ของ PlayStation ไม่ได้นะครับจะต้องไปใช้แอป PS Play นะครับซึ่งเป็นแอปซื้อใน Android หรือใน iOS นั่นเองซึ่งเขาก็จะรองรับจอยทุกโหมดเลยนะครับดังนั้นถ้าใครจะซื้อตัว D3S นะครับใช้กับ Remote Play นะคุณจะต้องไปซื้อแอปอีกอันหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นแอป PS Play นะครับอันนี้บอกไว้ให้เคลียร์ชัดเจนนะครับผมนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับความแตกต่าง Layout ของทางด้าน D3S นะครับก็เดี๋ยวเราไปลอง Gamepad Tester นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปลองเกมกันนิดหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงสักครู่ครับเอาละครับตอนนี้เรามาอยู่ในหน้า Gamepad Tester กันแล้วนะครับผมกับการเทสจอย BSP D3S ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวนี้เนี่ยผมเซอร์ไพรส์อีกอันหนึ่งนะครับเพราะว่าหน้า Gamepad Tester เนี่ยขึ้นมาเป็น Vibration นะครับแน่นอนว่าตัวนี้น่าจะมีการใส่มอเตอร์สั่นเข้ามานะครับเดี๋ยวเราลองมาสั่นกันดูนี่สั่นได้จริงๆด้วยนะครับก็จะเป็นมอเตอร์สั่นแบบตัว D5 นั่นเองนะครับซึ่งก็คงไม่ได้เป็นมอเตอร์สั่นแบบละเอียดแบบ D9 หรือว่า D8 อะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นตัวนี้ก็สามารถสั่นได้นะครับ D3S เนี่ยสั่นได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมถือว่าใส่ให้มาก็ถือว่าโอเคดีนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาลอง feeling ปุ่ม ABXY กันดีกว่านะครับ feeling ปุ่ม ABXY นะครับเนื่องจากที่ผมลองจับมันแล้วนะครับถือว่านุ่มๆใช้ได้นะครับผมอาจจะไม่เหมือนกับตัว BSP D3 ธรรมดานะครับซึ่งตัวเนี้ยมันนุ่มก็จริงแต่ว่ามันนุ่มแบบก้องแก๊งเอาง่ายๆนะครับ D3S ตัวเนี้ยอัปเกรดมาแล้วนะครับไม่มีความก้องแก๊งอยู่ในตัวแล้วโอเคในส่วนของ LBRB นะครับก็กดได้ค่อนข้างฟินนะครับเสียงมันออกแนวคิกกี้หน่อยนะครับในส่วนของ LTRT นะครับตัวนี้ก็โอเคนะครับอย่างที่บอกมันให้ระดับไม่ได้นะครับมันเป็นปุ่มที่กดลงไปทีเดียวนะครับผมก็เหมาะกับเกมที่ไม่ใช่เกมรถแข่งหรือว่าเกมที่ไม่ต้องใช้ทริกเกอร์ที่แบบเป็นสปริงนั่นเองนะครับก็กดลงไปแล้วก็จบเลยนะครับผมในส่วนของ cross direction key นะครับตัวนี้แอบกดลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าปุ่มมันจะแข็งๆนะครับ feeling มันค่อนข้างแข็งอยู่นะครับแต่ว่าถามว่าดีกว่าตัวเก่าไหมตัวเก่ากดยากกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นปุ่มที่เล็กๆนะครับมันลั่นง่ายนะครับตัวเก่าแต่ตัวนี้ก็โอเคขึ้นมานะครับในปุ่ม select start นะครับก็กดได้โอเคดีนะครับผมในส่วนของ circularity test นะครับผมแน่นอนเราต้อง test circularity อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Hall effect ของ BSP D3S เนี่ยcircularity test เป็นยังไงนะครับเริ่มกันเลยนะครับไปเฮ้ยโอ้โหนะครับผมจอย BSP D3S นะครับจะ average error อยู่ที่ 0% นะครับ set Hall effect มา
ค่อนข้างตรงเป๊ะเลยนะครับดังนั้นใครที่อยากได้จอยแบบ setting หรือ telescopic จอยนะครับที่ average error อะไรเลยนะครับกับตัวจอย BSP D3S เนี่ยทำได้ดีใน security test นะครับดังนั้นก็โอเคมากนะครับโอเคปุ่ม L3 R3 กดได้โอเคนะครับไม่มีปัญหาอะไรทีนี้เดี๋ยวเรามาลองปุ่มเทอร์โบกันอีกทีนะครับผมเขามีปุ่มเทอร์โบมาให้แล้วนะครับการเซตปุ่มเทอร์โบผมว่าก็ไม่น่ายากกด T นะครับแล้วก็กด A จนกว่ามันจะสั่นนะครับผมมันก็จะเป็นการเซตปุ่มเทอร์โบนะครับกดปุ่มที่เราต้องการเซตกับกดปุ่ม T อีกรอบหนึ่งนะครับผมมันจะเป็น3จังหวะเนาะนะครับจังหวะแรกคือการกดรอบเดียวนะครับจังหวะที่2ก็คือแบบออโต้เทอร์โบนะครับส่วนจังหวะที่3ก็คือการแคนเซิลแน่นอนนะครับผมพออีกจังหวะหนึ่งมันก็จะเป็นการปิดโหมดเทอร์โบไปแล้วนะครับผมก็เวลาเซตโหมดเทอร์โบก็จะประมาณนี้นะครับไม่ยากนะครับผมก็แค่กดตัว T กับตัวที่เราต้องการนะครับประมาณ10วิมันก็จะมีสั่นขึ้นมานะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับสำหรับการเปิดโหมดเทอร์โบเนาะนะครับตอนเปิดโหมดเทอร์โบนะครับผมสังเกตอีกอันนึงนะครับก็คือวิธีการ adjust จอยสั่นนั่นเองนะครับผมเวลาเราจะ adjust สั่นนะครับเราสามารถปิดสั่นได้นะครับโดยการกดปุ่ม T ค้างนะครับผมแล้วก็ปรับขึ้นปรับลงนะครับถ้าปลดลงหมดเลยนะครับจอยจะไม่สั่นแล้วนะครับแต่ว่าถ้ากดขึ้นนะครับผมก็จะมีการไล่ระดับการสั่นไปจนถึงอันสุดท้ายนะครับผมก็คือมันจะมีเป็นการปรับสั่นของตัวจอยนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ setting ฟังก์ชันนะครับเดี๋ยวเราลองเล่นเกมกันดีกว่านะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันนะครับผมตอนนี้เราต่อด้วยโหมด Bluetooth ในโหมด Xbox Controller นะครับซึ่งตอนนี้ผมใส่ตัวMi 11 ลงไปในตัวจอยนะก็ได้พอดีนะครับผมเมื่อกี้ลืมบอกไปนิดนึงนะครับผมว่าตรงขอบตรงนี้นะจะเหมือนกับ D3 รุ่นเก่านะครับซึ่งมันจะไม่ได้เป็นแผ่นทั้งอันเหมือนพวก D8 D9 นะครับผมมันก็จะมีตัวแผ่นยางกันกระแทกนิดๆหน่อยๆนะครับเหมือนกันกับตัว D3 รุ่นเก่าเลยนะครับนั้นก็ตัวการกันกระแทกของจะเหมือนเดิมนะครับผมในส่วนของขอบด้านล่างก็เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับผมทีนี้เวลาเราใส่ไปนะครับตัว D3 เนี่ยเขาออกแบบมาดีแล้วนะครับคือเขาจะมีตัวร่องไว้สำหรับรองกล้องนะครับซึ่งตัวโทรศัพท์มันก็จะไม่นูนขึ้นมาเวลาเราเจอกล้องนะครับมันก็จะเรียบระนาบเข้าไปกับตัวจอยเลยนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับการเปิดโหมดนะครับก็ง่ายนิดเดียวนะครับไม่ต้องมานั่งกดอะไรเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเขาเอาโหมด Wireless Controller ออกไปซึ่งเป็นของ PlayStation ที่เอาไว้รีโมทนั่นเองนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับใช้ Xbox Controller ก็ได้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองเกม PPSSPP กันนะครับผมแล้วก็มาลองเกม God of War Chain of Olympus กันนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับถือว่าโอเคนะครับสำหรับการเล่น God of War Chain of Olympus นะครับก็คือเล่น PSP ฟินแหละนะครับเพราะว่าจอยเนี่ยอย่างที่บอกมันเป็น Hall Effect นะครับการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยลื่นสมูทกว่าตัว D3 แน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในราคาที่เท่ากันผมว่าตัว D3S ชนะไปแน่นอนครับสำหรับคุณภาพแล้วก็ฟังก์ชันนะครับติดอยู่เรื่องเดียวจริงๆนะครับไม่มีตัว Wireless Controller ตัดออกทำไงประมาณนี้นะครับกดสบายๆนะครับเหมือนเราเล่นเกมพกพาเลยนะครับสบายๆใครไม่อยากซื้อพวกเครื่องเกม handheld นะครับตัวนี้โอเคเลยนะฮะตัวนี้ก็แทนพวกเครื่อง retro game handheld ได้นะครับเรามาดู QTE กันดีกว่านะครับนี่กดง่ายนะครับแม้ว่าจะเป็น Quick Event ที่ต้องกดปุ่มเร็วๆก็ตามโอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับการเล่นเกม PPSSPP นะครับเดี๋ยวเราไปดูการเล่นเกมอันอื่นกันบ้างนะครับผมนะครับตอนนี้เรามาเล่นเกม PlayStation 2 นะครับกับในเกม God of War เหมือนกันนะครับผมทีนี้เราจะมาดูว่านะครับระบบสั่นโปรแกรม Emulator PS2 เป็นยังไงนะครับผมครับมาแล้วนะครับเกม PS2 นะครับผมเรามาลองการสั่นของเขาดูนะครับนี่โอ้โหสั่นยับสั่นไม่หยุดสั่นเหมือน D5 เลยนะครับผม โอเคนะฮะก็ถ้าสั่นเยอะอย่างนี้นะครับเรากดปิดได้เลยถ้าเราไม่อยากได้สั่นนี่นะครับหรือลองสั่นกลางๆดูโอเคสั่นเบาลงนะครับแต่ว่าก็ยังน่ารำคาญอยู่ดีสำหรับเกม PS2 นะครับสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยนะครับโอเคลองแบบไม่สั่นเลยนะครับก็ไม่สั่นเลยก็ได้นะครับใครจะปิดสั่นเลยก็ได้นะถ้าแบบว่ามันสั่นเยอะเกินไปนะครับสำหรับเกมแบบนี้นะฮะเราอาจจะเบื่อการสั่นนะแต่ถ้าใครอยากสั่นนะครับก็กดได้นะครับมันก็จะสั่นเยอะอยู่นะครับเอาง่ายๆคือมันก็สั่นแรงเนี่ยนะฮะแต่ว่า
คือแล้วแต่คนชอบแหละสำหรับผมรู้สึกว่าน่ารำคาญนิดนึงนะครับสำหรับการสั่นแบบนี้โอเคนะครับสำหรับการลอง PS2 ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกัน Nintendo Switch กันแล้วก็มาสรุปกันโอเคนะครับตอนนี้มาต่อกับ Nintendo Switch กันแล้วนะครับผมก็ปรับเป็นโหมด Nintendo Switch นะครับไฟที่ขึ้นมานะครับจากสีฟ้าเป็น Xbox Controller เนาะก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับซึ่งเวลาเราต่อกันเสร็จแล้วนะครับเราก็ต่อกันได้เลยนะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นการบอกได้คำเดียวว่าไม่มีไจโรนะครับผมตัวนี้จอย D3 ยังตัวนี้ไม่ได้ใส่ไจโรมาให้นะครับผมแต่โอ้โหสั่นก็มาเหมือนกันนะฮะสั่นก็สั่นแรงนะครับผมก็คือถ้าเป็นจอย D3 นะครับเขาน่าจะไม่ใส่ไจโรมาให้แล้วแหละนะฮะ D3S เนี่ยนะครับเพราะว่ามีการเปิดตัวไจโรไว้อยู่แล้วนะครับไม่สามารถไจโรได้นะครับดังนั้นนะครับก็ตัวนี้ก็ต้องเอามาเสียบกับตัวจอยนะครับซึ่งเวลาเสียบกับตัวจอยนะครับมันก็จะเกินไปแบบนี้นะครับผมไจโรไม่ได้แล้วก็การเข้ากันได้ของตัว Nintendo Switch นะมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะเกินไปนิดนึงนะครับผมด้านบนนะครับแล้วก็ตัวข้างๆเนี่ยมันก็จะมีการหนีบแค่ตัวขอบๆนะครับจะไม่ได้หนีบไปทั้งหมดนะครับผมทีนี้พอไม่ไจโรแล้วนะครับเราก็ต้องใช้ตัวอนาล็อกในการควบคุมนะครับมันจะไม่เหมือนพวก D5 D6 D7 D8 นะครับ D9 D10 นะครับพวกนั้นใส่ไจโรมานะ D11 อาจจะไม่ได้ใส่นะผมจำได้ก็ต้องเล่นเองนะครับโอเคนะครับก็โอเคนะควบคุมได้ดีนะครับแม้จะไม่มีไจโรก็ตามนะครับก็เหมาะนะครับที่กับการเป็นจอยตัวเดียวที่แบบว่าเราไม่ต้องพกจอยคอนไปนะถ้าเราไม่ได้เล่นเกมที่มันต้องใช้ไจโรนะฮะแล้วก็ใช้กับได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับยกเว้นกับการรีโมทเพลย์นะครับผมก็ถ้ารีโมทเพลย์เราก็ต้องไปซื้อแอป PS Play นั่นเองนะครับทีนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครนะครับโอเคนะครับผมสำหรับจอย BSP D3S นะครับตัวนี้นะครับก็เหมาะกับคนที่ไม่เคยได้สัมผัสตัวจอย BSP เลยนะครับถ้าใครไม่เคยสัมผัสจอย BSP นะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกเริ่มต้นที่ดีกับการเล่นจอยมือถือแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเอาไปใช้กับ Emulator ก็ดีนะครับกับแอปที่เป็นแอป Shooting Park V3 นะครับหรือเป็นแอป Mantis นะครับตัวนี้ก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วแอปพวกนั้นนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่ามันยังไม่ cover ทั้งหมดนะเพราะแอปมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับดังนั้นนะครับถ้าจะให้แนะนำผมแนะนำให้เป็นการไปใช้กับเกมที่รองรับจอยเลยดีกว่ามันจะได้ feeling แล้วก็ได้ประสบการณ์ที่ดีทั้งหมดนะครับผมถือว่าเป็นการอัปเกรดมาระดับหนึ่งนะครับสำหรับตัวจอย BSP D3S นะครับเราก็ไม่ได้จับมานานเนาะกับตัวจอยจาก BSP นะครับผมซึ่งเขาก็ไปแตกลายใหม่นะครับเป็นตัว Series N ซึ่งจะมีตัว USB พอร์ต USB อยู่ตรงนี้นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่มีงบน้อยๆนะครับไม่เกิน600 บาทนะครับก็สามารถซื้อจอย Telescopic State อย่างนี้ได้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสนนราคานะครับของตัวจอย BSP D3S นะครับผมก็จะอยู่ที่508 บาทนะครับถ้าซื้อตอนที่มีโค้ดส่วนลดก็จะอยู่ที่ประมาณ400กลางๆ400ปลายอะไรประมาณนี้สุดท้ายนี้ครับก็ต้องขอบคุณนะครับร้าน Ucon TH นะครับที่ส่งจอย BSP D3S มาให้เราได้รีวิวกันนะครับถ้าใครอยากสั่งซื้อจอยตัวนี้อุปกรณ์แกดเจ็ตอื่นๆนะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ description เลยนะครับผมก็จะแปะลิงก์ไว้ในใต้คลิปนะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวจอย BSP D3S นะครับถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับจอยตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ละกันนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทาง Aegis ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและพลาดคลิปใหม่ๆเนาะส่วนวันนี้ Aegis ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะว่าใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ต้องติดตามดีๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ